พี่น้องเคยได้ยินไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งเงินบาทหรือเงินดอลลาร์เนี่ยที่เราพกในกระเป๋าตื่นขึ้นมาแล้วมันไม่มีค่าหรือไม่มีใครอยากได้มันอีกแล้วโลกเราจะเป็นยังไงอย่าเพิ่งคิดว่าแอดเพอร์เจอร์นะครับผม เพราะตอนเนี้ยมหาเศรษฐีเบอร์หนึ่งของโลกอย่างอีลอนมัสก์เขาเพิ่งออกมาพูดคำหนึ่งที่ทำเอาคนระดับโลกเนี่ยนั่งเก้าอี้ไม่ติดเขาบอกว่าระบบเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยจะไม่ได้ใช้อะไรที่เป็นเงินตราอีกต่อไปแต่จะวัดกันที่มวลหรือพลังงานเป็นหลักครับอย่างน้อมวลพลังงาน ฟังแล้วงงไหมครับพี่น้องมวลคืออะไรพลังงานคืออะไรแอดฟังทีแรกก็ตึ๊บเลยครับ แล้วไทยบ้านอย่างพวกเราเนี่ยต้องปรับตัวยังไงเรื่องเนี้ยสำคัญมากครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเองต่อไปแต่มันคือสิ่งที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของลูกหลานเราในอีกไม่กี่ปีข้างหน้ามาเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังเลยครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจจากช่องฟาซาสด้วยเด้อครับก่อนที่เราจะไปดูเรื่องมวลและพลังงานเราต้องมาเข้าใจก่อนว่าตอนเนี้ยโลกเรากำลังเกิดสิ่งที่เรียกว่า3สิ่งฟรีที่จะเปลี่ยนโลกครับซึ่งปกติของ3อย่างนี้ในอดีตมันแพงและหายากมากแต่วันเนี้ยมันกำลังจะถูกจนเหมือนได้ฟรีมีอะไรบ้างมาดูกันครับอย่างแรกปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ครับทำให้สมองเนี่ยกลายเป็นของฟรีสมัยก่อนเนี่ยเราจะจ้างคนเก่งๆมาคิดงานให้สักคนเนี่ยต้องจ่ายเงินเดือนแพงๆแม่นบ่ครับแต่เดี๋ยวเนี่ย AI อย่าง ChatGPT หรือรุ่นใหม่ๆเนี่ยราคาค่าใช้งานมันถูกลงแบบพวบๆจากไม่กี่ร้อยบาทเหลือไม่ถึงสลึงครับซึ่งต่อไปใครๆก็จะเข้าถึงความรู้ระดับด็อกเตอร์ได้ในราคาแทบจะฟรีครับอย่างที่2หุ่นยนต์หรือโรบอททำให้แรงงานเนี่ยกลายเป็นของฟรีตอนเนี้ยเทคโนโลยีหุ่นยนต์อย่าง Optimus ของ Tesla กำลังพัฒนาเร็วมากคิดดูนะครับพี่น้องถ้าหุ่นยนต์ตัวหนึ่งทำงานได้เหมือนคนไม่ต้องนอนไม่บ่นไม่ป่วยค่าไฟตกชั่วโมงละไม่กี่บาทเมื่อเทียบกับค่าแรงคนมันจะถูกลงมหาศาลแถมในอนาคตเนี่ยหุ่นยนต์มันจะสร้างหุ่นยนต์ด้วยกันเองได้อีกนะครับค่าแรงของมนุษย์เราเนี่ยจึงแทบจะกลายเป็นศูนย์เลยครับพี่น้องอย่างที่3ครับโซลาร์เซลล์ทำให้พลังงานใกล้จะฟรีพี่น้องรู้ไหมครับว่าตลอด50 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยถูกลงถึง 99% แดดบ้านเราเนี่ยแหละครับคือขุมทรัพย์ต่อไปการผลิตไฟฟ้าจากแสงแดดจะถูกจนแทบไม่มีต้นทุนตรงเนี้ยแอบฟุ้งไปเลยว่าเฮ้ยถ้างั้นเนี่ยในอีก 2-3 ปีข้างหน้าค่าติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์จากตอนเนี้ยที่มันเป็นหลักแสนก็อาจจะดิ่งมาเหลือแค่สัก 40,000 ถึง 50,000 บาทหรือเปล่า Oh yes แอดเลยลองไปหาข้อมูลเพิ่มแล้วไปสะดุดตอที่ว่าเวลาเราจ่ายเงินติดโซลาร์เซลล์บ้านหลังหนึ่งเนี่ยงบหลักแสนที่เราจ่ายไปเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ค่าแผงสีดำๆที่เอาไว้รับแสงแดดด้วยครับแต่มันประกอบไปด้วย3ส่วนหลักๆคือส่วนแรกค่าแผงโซลาร์เซลล์อันเนี้ยถูกลงจริงครับพี่น้องตลอด50 ปีที่ผ่านมาราคาแผงเปล่าๆถูกลงมาถึง 99%ตอนเนี้ยแผงเปล่าๆตกแผงละไม่กี่พันบาทเองครับส่วนที่2คือเครื่องแปลงไฟหรืออินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยเหมือนหัวใจของระบบเลยครับคอยเปลี่ยนไฟแดดให้กลายเป็นไฟบ้านให้เราใช้เครื่องเนี้ยต้องใช้ของดีมีมาตรฐานระดับโลกไม่งั้นไฟลัดวงจรไฟไหม้หลังคาบ้านขึ้นมาละงานงอกเลยเด้อ ราคาตรงเนี้ยมันเลยยังมีต้นทุนที่สูงอยู่ครับผมส่วนสุดท้ายคือค่าแรงช่างเด้อการที่ช่างเขาต้องปีนขึ้นไปบนหลังคาตากแดดเปรี้ยงๆต่อโครงเหล็กขันน็อตรับน้ำหนักเดินสายไฟเซฟตี้ส่วนเนี้ยคือค่าแรงคนครับพี่น้องซึ่งในโลกอนาคตค่าครองชีพสูงขึ้นค่าแรงผู้เชี่ยวชาญไม่มีทางถูกลงมีแต่จะแพงขึ้นด้วยซ้ำเด้อครับผมเพราะฉะนั้นต่อให้ค่าแผงจะถูกลงจนแทบแจกฟรีแต่ตราบใดที่ค่าเครื่องแปลงไฟยังเท่าเดิมและค่าแรงช่างยังแพงอยู่ราคาโดยรวมของการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ตามบ้านเนี่ย
สำหรับเราก็ยังปักหลักอยู่ที่หลักแสนต้นๆอยู่ดีครับผมแล้วคำว่าพลังงานใกล้จะฟรีที่อีลอนมัสก์เขาพูดเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆที่สุดด้วยครับพี่น้องให้เปรียบการติดโซลาร์เซลล์เนี่ยเหมือนการขุดบ่อน้ำบาดาลไว้ใช้เองในบ้านครับตอนที่เราจะขุดบ่อเราต้องควักเงินก้อนใหญ่จ้างช่างจ้างรถเจาะซื้อท่อซื้อปั๊มน้ำนี่คือค่าติดตั้งหลายหมื่นหรืออาจจะถึงหลักแสนแต่พอช่างเจาะท่อเสร็จปลั๊กปั๊มน้ำเสียบเรียบร้อยหลังจากนั้นน้ำทุกหยดที่สูบขึ้นมาใช้มันคือของฟรีครับผมท้องฟ้ากับแม่ธรณีไม่ได้ส่งบินมาเก็บค่าน้ำกับเราอีกเลยเด้อจนกว่าท่อจะพัง โซลาร์เซลล์ก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับพี่น้องคำว่าพลังงานฟรีไม่ได้แปลว่าค่าอุปกรณ์ฟรีแต่แปลว่าหลังจากที่เราลงทุนซื้อเครื่องมือดักจับแดดก้อนแรกไปแล้วแสงแดดที่ส่องลงมาบนหลังคาบ้านเราทุกวันหลังจากนั้นมันคือพลังงานฟรีที่เราตักตวงได้ไม่จำกัดโดยไม่ต้องจ่ายค่าไฟรายเดือนให้หลวงหรือค่าจ่ายก็น้อยมากๆครับดังนั้นมุมมองแบบบ้านๆที่แอดอยากจะสะกิดคือถ้าบ้านไหนจ่ายค่าไฟตอนกลางวันแพงๆเดือนละ 3,000 ถึง 5,000 บาทขึ้นไปเนี่ยไม่ต้องนั่งรอราคาค่าติดตั้งระบบโซล่าให้ลงก่อนเด้อยิ่งรอก็ยิ่งเสียค่าไฟทิ้งไปเปล่าๆทุกเดือนด้วยครับ ทีนี้พอนึกภาพออกบ่ครับเมื่อสมองก็ฟรีแรงงานคนก็ฟรีไฟฟ้าก็แทบจะฟรีแล้วในโลกใบเนี้ยจะเหลืออะไรที่มีค่าให้เราต้องจ่ายเงินซื้อล่ะครับนี่แหละครับคือที่มาของคำว่าระบบเศรษฐกิจแบบมวลและพลังงานเพื่อให้เห็นภาพง่ายที่สุดให้พี่น้องลองนึกเปรียบเทียบกับงานวัดประจำหมู่บ้านด้วยครับสมมุติว่าในงานวัดมีเครื่องจักรล้ำๆที่เสกขนมเสกเสื้อผ้าเสกของเล่นอะไรออกมาได้โดยไม่ต้องจ้างคนทำเพราะมี AI และหุ่นยนต์ทำงานให้ฟรีและเครื่องมือเนี่ยก็เสียบปลั๊กไฟที่ได้มาจากโซลาร์เซลล์ฟรีๆด้วยสิ่งเดียวที่เครื่องเนี่ยยังเสกขึ้นมาเองไม่ได้จากความว่างเปล่าก็คือแป้งผ้าหรือพลาสติกครับที่ต้องเอาไปใส่ในเครื่องเพื่อปั๊มของออกมานั่นเองสิ่งเหล่านั้นแหละครับที่เราเรียกว่ามวลหรือวัตถุดิบที่จับต้องได้จริงนั่นเองด้วยครับผม และอีกอย่างคือโควต้าไฟฟ้าหรือกำลังเครื่องที่ต้องใช้ขับเคลื่อนในการปั๊มของชิ้นใหญ่ๆนั่นคือพลังงานเด้อดังนั้นในอนาคตสิ่งที่จะขาดแคลนและมีค่าจริงๆไม่ใช่ตัวเลขเงินในธนาคารแต่มันคือวัตถุดิบตัวจริงนั่นคือมวลและแหล่งกำลังไฟฟ้าคือพลังงานในการป้อนให้หุ่นยนต์และ AI เสกของออกมาต่างหากล่ะครับยิ่งใครอยากสร้างของใหญ่ๆหรืออยากจะส่งยานอวกาศไปนอกโลกก็เหมือนอย่างที่อีลอนมัสก์กำลังทำนะครับสิ่งที่ต้องใช้ก็มีแค่มวลเหล็กมวลสารและพลังงานขับเคลื่อนเท่านั้นเงินกระดาษไม่มีความหมายเลยในสมการนี้ครับผมฟังดูเหมือนเรื่องไกลตัวเป็นบอกครับพี่น้องแต่เรื่องเนี้ยแอดว่ามันบอกอะไรเราได้หลายอย่างเลยครับต่อไปเนี่ยลูกหลานเราห้ามเรียนแบบท่องจำเด็ดขาดเด้อเพราะ AI มันจะจำเก่งกว่าเราเป็นล้านเท่าสิ่งที่เด็กๆต้องเรียนรู้คือวิธีการสั่งการและการคิดสร้างสรรค์ต้องเรียนรู้วิธีคุมเครื่องจักรและใช้ AI ให้เป็นไม่งั้นจะสู้หุ่นยนต์ไม่ได้ด้วยครับผมและที่สำคัญคือหันมามองสิ่งที่เป็นมวลและพลังงานใกล้ตัวครับเช่นการทำเกษตรกรรมที่ใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยเพราะอาหารคือมวลสารที่คนต้องกินยังไงก็ขาดไม่ได้การเรียนรู้เรื่องการติดตั้งและดูแลระบบพลังงานสะอาดอย่างโซลาร์เซลล์ต่อไปเนี่ยคืออาชีพทางรอดและบ่อเงินบ่อทองเลยด้วยกับผมสรุปคือเงินในกระเป๋าเนี่ยอาจเปลี่ยนรูปแบบไปแต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือคุณค่าของการลงมือทำวันเนี้ยเราได้ยินเรื่องมวลและพลังงานก่อนคนอื่นถือว่าเราได้เปรียบแล้วครับไม่ต้องกลัวอนาคตแต่จงเตรียมพร้อมรับมือกับของใหม่ล้ำๆเหล่านี้ไปด้วยกันเด้อครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ